เมื่อเช้ามีโยมมาถามหลวงพ่อนะบอกว่าไม่อยากเกิดมาบอกว่าไม่อยากเกิดไม่อยากเกิดต้องเห็นทุกข์นะอย่างถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษของความเป็นคนเนี้ยใจมันก็เบื่อหน่ายไม่เข้ามาเกาะเกี่ยวเห็นทุกข์เห็นโทษในกามใจมันเบื่อหน่ายมันก็จะไปเป็นพรหมงั้นตราบใดที่ยังไม่เห็นทุกข์ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดไม่เลิกหรอกถึงจะอยากไม่เกิดมันก็ยังเกิดเพราะปัญญายังไม่พอเราปล่อยวางสิ่งต่างๆได้นะเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ดีไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วถ้าเราเข้าไปยึดหรือเราเข้าไปอยากมันจะนำความทุกข์มาให้ไม่เห็นทุกข์ก็วางไม่ได้ปล่อยไม่ได้ เคยมีคนถามหลวงปู่เทศนะบอกอยากละกามแต่จิตยังอะไรอาวรณ์อยู่ท่านอุทานอ้าวอะไรอาวรณ์มันก็ละไม่ได้สิต้องเห็นโทษนี่พวกเราอยากเข้าถึงธรรมะที่ไม่ทุกข์นะที่ไม่เวียนว่ายตายเกิดเราต้องเห็นทุกข์เห็นโทษของสังสารวัฏให้ได้ลำพังเห็นหมาจรจัดนะหมาลำบากนะเราก็ทำบุญขอไม่เป็นหมาเลยก็ไปเป็นอย่างอื่นมันต้องเห็นโทษเห็นภัยของสังสารวัฏรู้ว่ามีความเกิดทีไรก็มีความทุกข์ทุกทีต้องขนาดนั้นนะถึงจะไม่เกิดนี่เราไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นนะเราภาวนาให้ได้ธรรมะขั้นต้นได้โสดาบันการเป็นพระโสดาบันเป็นเรื่องใหญ่นะเรื่องสำคัญเป็นเรื่องยากลำบากกว่าการเป็นพระอรหันต์เพราะปุถุชนน้อยคนนักที่จะเป็นพระโสดาบันได้แต่พระโสดาบันทุกคนนะวันหนึ่งจะต้องเป็นพระอรหันต์ยังไงก็ต้องเป็นเหมือนความยากลำบากอยู่ตรงที่จะเป็นพระโสดาบันแล้วเราต้องหัดรักษาศีลให้เข้มแข็งไว้ตั้งใจให้เด็ดเดี่ยวพระพุทธเจ้าเคยสอนนะบอกว่าให้เรายอมเสียสละทรัพย์สินเพื่อรักษาอวัยวะอย่างเวลาเราไม่สบายนะเราเสียทรัพย์สินไปให้หมอเพื่อรักษาไม่ต้องถูกตัดแขนตัดขาอะไรพึงรักษาอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตพึงสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตขาเราเน่ารักษาไม่ได้นะปล่อยไว้ก็ตายเราตัดขาทิ้งไปนี่ต้องยอมท่านบอกว่าพึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมะธรรมะมันก็เริ่มแต่เราจะต้องมีศีลนั่นแหละการรักษาศีลก็คือการปฏิบัติธรรมขั้นต้นนะเพราะงั้นเราจะต้องเข้มแข็งนะอะไรจะเกิดขึ้นก็อย่ายอมผิดศีลกล้าสละตรงนี้ให้ได้ทีแรกมันก็ไม่แข็งแรงขนาดนั้นแล้วก็สละของที่สละง่ายๆก่อนของสละง่ายสละเงินอะไร
ทำบุญอะไรเงี้ยดีไหมดีแล้วก็รักษาศีลนะตั้งใจรักษาศีลไม่ต้องรักษาเยอะหรอกเอา5 ข้อนั่นแหละตั้งอกตั้งใจเข้ามีเจตนาที่จะงดเว้นการทำบาปอกุศล5 ข้อทางกายทางวาจาไม่เริ่มต้นปฏิบัติธรรมทางกายทางวาจาด้วยศีลของเราก่อนแล้วทางใจก็เป็นเรื่องของสมาธิกับปัญญาเนี่ยการปฏิบัติธรรมนะบางคนคิดว่าต้องไปนั่งสมาธิเดินจงกรมแต่ศีลไม่รักษาอันนั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมแล้วทำผิดแล้วงั้นเราตั้งใจรักษาศีลนะให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าเข้มแข็งถึงขนาดยอมตายได้นะอันนั้นเป็นบารมีขั้นปรมัตถ์บารมีและบารมีสูงสุดเลยยิ่งใหญ่เคยได้ยินนะมีคนหนึ่งอยู่เมืองจีนนะแต่ว่าสมัยโบราณนะเป็นชาวนามีลูกมีเมียนี่มันเกิดแห้งแล้งหลายปีติดต่อกันทำนาไม่ได้คนก็ต้องดิ้นรนหาอาหารกันนะไปยิงนกตกปลาเข้าป่าล่าสัตว์อะไรแต่คนนี้เขาตั้งใจถือศีลเขาไม่ทำอดนะก็ไม่ทำถึงขนาดลูกซึ่งเป็นที่รักมากถึงขนาดอดตายเลยพ่อมันก็ไม่ยอมเสียศีลเนี่ยกล้าที่จะสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อรักษาศีลไม่เอาผลประโยชน์อะไรมาแลกกับศีลอย่างเนี้ยมันเป็นขั้นปรมัตถ์บารมีแล้วกล้าหาญเข้มแข็งมากฟังแล้วยากนะเราก็พยายามรักษาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันค่อยเป็นค่อยไปเวลาในสังสารวัฏมันยาวนานไม่มีที่สิ้นสุดหรอกนะถ้าบารมีแก่กล้าก็ก้าวข้ามมันไปเลยบารมียังอ่อนก็ถือศีล5ไว้นะตั้งใจอยู่กับโลกถือศีลยากอย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยหัดทำงานใหม่ๆหรือตอนเป็นนักศึกษาเข้ามหาวิทยาลัยรุ่นพี่มันชวนกินเหล้าหรือเป็นข้าราชการนะผู้บังคับบัญชาก็ชวนกินเหล้าทำไงเราจะไม่กินนะโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอย่างช่วงวัยรุ่นเขากินเหล้ากันเราไม่กินนะแปลกแยกเดี๋ยวเข้ากลุ่มไม่ได้ก็ต้องใช้สติใช้ปัญญามากมายนะในการที่จะรักษาศีลเอาไว้กลมกลืนอย่าเข้าไปนะแต่เราไม่กินนะเขากินเหล้าเราก็กินกลับนะเขาทำงานอย่างอื่นเราร่วมมือกับเขาไม่ให้เห็นว่าเป็นคนละพวกก็เข้าใจนะว่าเป็นฆราวาสนะถือศีลให้สะอาดหมดจดเนี่ยยากมากเลยบางคนก็ตีความตอนหลวงพ่อไปบวชสมัยเป็นนักศึกษานะมันมีกุฏิหลังหนึ่งคงไปทำโสกปลุกเอาไว้มดมันไปอยู่ในห้องน้ำเยอะเลยพระบวชใหม่ก็ไปถามพระพี่เลี้ยงมดเต็มห้องเลยจะทำยังไงพระพี่เลี้ยงก็บอกว่าเราถือศีลเราต้องถืออย่างฉลาด
ให้เราตั้งใจว่าเราจะอาบน้ำส่วนมดจะตายก็เป็นเรื่องของมดเป็นกรรมของมดนะยังไม่ได้มีความขวนขวายพยายามที่จะรักษาศีลเลยนะขั้นแรกจะทำยังไงดีไปอาบที่อื่นก่อนนะแล้วก็ทำความสะอาดกุฏิให้ดีฉันข้าวที่โรงฉันแล้วก็อย่าเก็บอะไรกลับมาไม่มีอะไรกินมดมันไม่มาหรอกนะก็ทำความสะอาดให้สะอาดไงมดมันก็ไปมดมันก็หิวเหมือนกันก็ไปหาอะไรกินที่อื่นถ้าในกุฏิของกินเยอะมันก็มาเนี่ยมันจะรักษาศีลนะก็ต้องพิจารณาว่าจะทำยังไงดีหลวงพ่อเคยไปเทศทางใต้ทีหนึ่งเขามีกุฏิให้อยู่กับอาจารย์อาเนี่ย2 คนพอตกเย็นสาธุชนมากมายมหาศาลถือน้ำปานะมาสารพัดน้ำปานะเลยนะแล้วก็มาไว้เต็มกุฏิเลยกลางคืนนะมดดำเข้ามาเต็มกุฏิเลยนะบนที่นอนก็มีบนเตียงก็มีข้างฝาก็มีที่พื้นก็มีเต็มไปหมดเลยคืนนั้นก็ไม่ค่อยได้นอนแล้วนั่งตัวรีบๆอดทนทำไงล่ะไม่ใช่ที่ของเราเลยไปขนน้ำปานะที่เขาถวายมากมายเอาไปไว้ที่อื่นอะไรเงี้ยเขาก็เสียใจก็ทนเอาอันนี้สู้ด้วยขันติอดทนเนี่ยจะรักษาศีลนะต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องรู้จักไตร่ตรองนี่คือการปฏิบัติธรรมนะการปฏิบัติธรรมนะอย่านึกว่าต้องนั่งสมาธิเดินจงกรมนะมันเริ่มตั้งแต่เราทำทานถือศีลนะคือการปฏิบัติทั้งหมดแหละการทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมทำทานทำให้เป็นทำแล้วตัวเองเดือดร้อนกลุ้มใจทีหลังอะไรเงี้ยทำไม่เป็นหรอกนั้นรักษาศีลต้องใช้ความเข้มแข็งใช้สติปัญญานะถึงจะรักษาได้การทำสมาธิก็ต้องรู้หลักของการปฏิบัติก่อนส่วนใหญ่ที่เขาทำสมาธิแล้วไม่สำเร็จนะก็ทำตามๆกันไม่รู้หลักเห็นเขานั่งหายใจเข้าหายใจออกก็นั่งกับเขาด้วยหายใจไปทำไมยังไม่รู้เลยก็เหนื่อยเปล่าหายใจไปก็นั่งบังคับตัวเองไปบังคับมากก็เหนื่อยเหนื่อยก็หลับไม่ก็หายใจไปแอบไปคิดเรื่องอื่นเห็นคนเขานั่งสมาธินะนั่งได้เป็นชั่วโมงเลยไอ้คนนี้มันก็นั่งเหมือนกันแต่มันนั่งคิดโน้นคิดนี่เพลินไปนะหมดชั่วโมงไอ้คนที่ดูไม่เป็นโอ้สาธุคนนี้นะมาภาวนาที่วัดนะเข้มแข็งพระนั่งนานแค่ไหนเธอก็นั่งได้อะไรเงี้ยเธอนั่งแต่รูปแบบนะนั่งแต่ท่านั่งแต่ใจของเธอหนีไปคิดเรื่องอื่นเพลินให้มันหมดเวลาไปอันนั้นไม่ใช่นะไม่ได้การปฏิบัติธรรมนะใช้ไม่ได้มีการเล่นละครแค่เล่นละครหลอกคนอื่นเท่านั้นเองเดินจงกรมสวยงามใจหนีไปที่อื่นหรือเดินแล้วก็เคร่งเครียดนั่งสมาธิแล้วก็เคร่งเครียดนั่นก็คือทรมานตัวเองยังไม่ได้ปฏิบัติธรรมหรอกการปฏิบัติธรรมก็ต้องมีสติขาดสติก็คือไม่ได้ปฏิบัติธรรมมีสติรู้สึกกายมีสติรู้สึกใจไปนะอันนั้นถึงจะเดินอยู่ในศูนย์การค้ามีสติรู้สึกกายรู้สึกใจตอนนั้นได้ปฏิบัติอยู่ในวัด
นั่งสมาธิเดินจงกรมแต่จิตหลงไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้หรือไม่ก็ไปเพ่งร่างกายเพ่งลมหายใจเพ่งมือเพ่งเท้าเพ่งท้องอะไรอันนั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมอันนั้นฟุ้งซ่านอยู่กดข่มตัวเองอยู่นี่แค่ทำทานแค่รักษาศีลแค่ทำสมาธิยังข้ามโลกไม่ได้ยังเข้าโลกุตระไม่ได้เป็นโสดาบันไม่ได้ว่าเราจะเป็นพระโสดาบันได้ต้องก้าวไปให้ถึงขั้นการเจริญปัญญาต้องเห็นความจริงของรูปนามกายใจเรียกว่ารู้ทุกข์นั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าทุกข์พูดง่ายๆก็คือกายกับใจของเราถ้ามีกายเราก็ทุกข์เพราะกายมีใจเราก็ทุกข์เพราะใจถ้าไม่มีกายมันก็ไม่ต้องทุกข์เพราะกายไม่มีจิตบางคนก็คิดว่าไม่มีจิตแล้วก็ไม่ต้องทุกข์เพราะจิตก็ไปฝึกสมาธิให้ได้เป็นพรหมลูกฟักไม่มีจิตพอสมาธิเสื่อมก็กลับมามีจิตอีกคนที่พยายามจะไม่เกิดนะมีหลากหลายนะบางคนคิดว่าไม่เกิดก็คือไม่ต้องมาเป็นคนอย่างนี้อีกไม่ต้องมาเป็นสัตว์แต่ไปมีชีวิตนิรันดรอยู่กับพระเป็นเจ้าโดยถ้าชาวพุทธบางกลุ่มก็คิดว่าเราทำความดีเต็มที่นะมีบุญเต็มที่เราได้ไปใช้ชีวิตนิรันดรอยู่กับพระพุทธเจ้าทำไมเราต้องคิดว่าเราจะไปอยู่กับพระเจ้าหรือไปอยู่กับพระพุทธเจ้าไปอยู่ในโลกของพระนิพพานคนที่คิดอย่างนี้ปุถุชนนะคือมันยังมีตัวเราอยู่มันยังรักใคร่หวงแหนตัวเราอยู่เวลาร่างกายจะตายนะก็อยากให้ตัวเราไปอยู่ที่มีความสุขไปอยู่กับพระเจ้าหรือไปอยู่กับพระพุทธเจ้าบางทีก็คิดนะนิพพานแล้วเป็นยังไงพระอรหันต์ไม่คิดหรอกว่านิพพานเป็นยังไงเพราะยังปรุงเรื่องนิพพานอยู่ก็ยังไม่รู้จักนิพพานจริงหรอกนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นความปรุงแต่งนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นอยากนิพพานเป็นสภาวะที่ไม่มีรูปธรรมนามธรรมนะวางทิ้งคืนให้โลกหมดแล้วทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนี่คนที่ติดจิตมันติดอกติดใจในความมีตัวมีตนนะกลัวมากเลยว่าตัวตนจะหายไปก็เลยมโนเอาว่าตายแล้วตัวตนของเราก็ยังอยู่ถ้าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ลงนรกถ้าทำดีมากๆก็ไปอยู่กับพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยไม่คิดแต่อยากอยู่คิดอยากมีคิดอยากเป็นไอ้นี่ยังมีอย่างนี้ยังมีตัณหาอยู่ไม่พ้นหรอกไม่พ้นโลกหรอกคำว่าพ้นโลกนะเป็นคำสูงพ้นโลกเหนือโลกเขาเรียกโลกุตระก็มีหลายระดับถ้าไม่เกิดจริงๆแล้วพ้นสุดขีดไปแล้วหมดสิ้นความยึดถือในรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งหมดความยึดถือจิตถ้าไม่ยึดถือกายแต่ยังยึดถือจิตนะจิตนั้นก็ยังพาเราไปเกิดได้อีกส่งให้เราไปได้จิตดวงใหม่ในภพใหม่ถ้าจิตมันไม่เอากายมันก็ขึ้นพรหมโลกไปพรหมชนิดไม่มีร่างกายนะงั้นการที่จะพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะต้องเจริญปัญญาให้เห็นทุกข์อย่างแจ่มแจ้งการเห็นทุกข์ทำยังไงไม่ใช่เรื่องเล็กนะฟังยากคนทั้งหลายเกลียดทุกข์พระพุทธเจ้าบอกให้รู้ทุกข์ทุกข์ก็คือรูปนามขันธ์ห้าคือกายคือใจนะให้รู้กายรู้ใจพวกเราเกลียดทุกข์เราไม่อยากนึกถึงมันเราอยากนึกถึงแต่อะไรที่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ย
คนจะหนีทุกข์ไม่กล้าเผชิญหน้าไม่กล้ารู้ทุกข์หรอกตัวนี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำไมพระอริยะถึงขาดแคลนมากโลกเนี่ยขาดแคลนพระอริยะแล้วคนส่วนใหญ่ไม่กลัวทุกข์ไม่เกลียดทุกข์แล้วก็มันพยายามหนีทุกข์ตลอดเวลาหนีทุกข์ก็คือหนีความจริงนะเพราะทุกข์เป็นสัจจะทุกข์เป็นความจริงไม่ใช่ความจริงระดับกระจอกด้วยเป็นความจริงระดับอริยสัจความจริงของพระอริยเจ้าความจริงที่ทำบุคคลให้เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยทุกขสัจเป็นความจริงที่พระอริยเจ้าทั้งหลายรู้ที่พระอริยะรู้และพระอรหันต์ก็จะรู้แจ้งแทงตลอดทั้งหมดก็เป็นความจริงที่ทำให้บุคคลธรรมดาเนี่ยกลายเป็นพระอริยบุคคลงั้นทุกขสัจเป็นเรื่องสำคัญมากเราต้องเรียนรู้ทุกข์ให้ได้วิธีเรียนรู้ทุกข์นะถ้าใจเรายังอ่อนแอมากไม่กล้าดูทุกข์ในตัวเองลองมองออกไปรอบๆตัวเราในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสอนให้เราเห็นทุกข์นะถ้าเราดูเป็นขนาดรถไฟฟ้าก็ยังมีทุกข์ให้เราดูใช่ไหมวิ่งอยู่ลูกล้อหลุดลงมาก็มีนะมันก็ทุกข์เหมือนกันนะต้นไม้มันก็ทุกข์ใช่ไหมถึงเวลามันก็ทิ้งใบเหี่ยวใบร่วงหลุดลงมานะทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งสิ่งไม่มีชีวิตนะล้วนแสดงทุกข์ให้เราดูมันเกิดดับให้เราดูมันเห็นความบีบคั้นที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่งเนี่ยเราค่อยๆสังเกตดูไปรอบๆตัวเรานะถ้าเราไม่กล้าดูตัวเองก่อนเห็นไหมคนที่เรารู้จักนะคนนั้นก็เคยตายนะคนนั้นตายคนนี้ตายคนนั้นเข้าโรงพยาบาลคนนี้มีลูกเวลาเราไปเยี่ยมคนออกลูกใช่ไหมเราสนใจเด็กใช่ไหมเราไม่ค่อยสนใจนะว่าแม่มันเจ็บแค่ไหนอะไรเงี้ยไม่สนใจเพราะอะไรไม่อยากรู้ทุกข์ไม่อยากเห็นนะที่จริงเด็กเกิดมานะเด็กก็ประกาศความทุกข์แล้วนะเกิดมาปุ๊บมันก็ประกาศความทุกข์ให้เห็นแล้วล่ะมีไหมเด็กที่เกิดมาแล้วก็หัวเราะเลยมีแต่เกิดมาแล้วมันก็ร้องไห้นะถ้ามันไม่ร้องนะหมอก็จับขามันเอาหัวมันห้อยตบตูดมัน2-3 ทีให้มันร้องเนี่ยเราเกิดมาพร้อมกับเสียงร้องไห้นะเสียงแรกของพวกเราคือเสียงร้องไห้เป็นการประกาศแล้วว่าตัวทุกข์นี่มาแล้วตัวทุกข์มาเกิดแล้วนี่เราไม่เอาตรงนี้เราดูตัวเองไม่ทันหรอกเราเด็กเราไม่รู้เรื่องเลยก็ดูคนอื่นออกลูกนะมันออกลูกทุกข์ขนาดไหนเด็กที่ออกมามันก็มาถึงปุ๊บมันก็ประกาศความทุกข์ทันทีเลยถัดจากนั้นมันก็ทุกข์เด็กเล็กๆมันนอนไปมันฉี่ออกมานอนจมฉี่จมมันก็ร้องอีกแล้วมีแต่ร้องทั้งวันร้องทั้งคืนใครมีลูกก็จะรู้นะหลวงพ่อไม่มีแต่อาศัยอ่านเอาอาศัยดูเอาไม่ยอมมีลูกที่ไม่ยอมมีลูกเพราะรู้สึกนะเรามีขันธ์5เราก็ทุกข์แล้วนะเรามีเมียอีกคนหนึ่งก็มีขันธ์ทั้ง10 อันแล้วก็ทุกข์อีกถ้ามีลูกเนาะเพิ่มขันธ์ที่ต้องดูแลอีกเยอะแยะเลยไม่เอาดีกว่าแต่ทุกวันนี้ลูกเยอะนะมีลูกเป็นพันเป็นหมื่นคนนั้นก็ลูกคนนี้ก็ลูกเรียกเราว่าหลวงพ่อเรียกหลวงพ่ออย่างพอดิดูได้บางคนเรียกหลวงปู่นะถ้าเป็นชาวโลกนะใครมาเรียกลุงก็เจ็บมากแล้วนะผู้ชายไปโรงพยาบาลพยาบาลถามเป็นอะไรลุงเจ็บตรงไหนเจ็บตอนที่เรียกลุงนะเจ็บมากนะเพราะอะไรทนไม่ได้กับความแก่ทนไม่ได้มันทุกข์
เนี่ยเด็กเกิดมาก็ทุกข์นะช่วยตัวเองไม่ได้หนาวก็ร้องร้อนก็ร้องหิวก็ร้องฉี่อะไรก็ร้องมีแต่ร้องทั้งนั้นเลยประกาศความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเราก็รู้สึกธรรมดาเด็กก็เป็นอย่างนี้แหละนี่บอกว่าธรรมดาซะอีกนะเด็กมันเป็นอย่างนี้แหละปัญญามันไม่ถึงขั้นเลยบอกโอ้ธรรมดาเนาะเกิดมาทีไรก็มีทุกข์ทุกทีนี่ธรรมดาอย่างนี้นะเป็นธรรมดาที่จะเป็นพระอริยะธรรมดาว่าเด็กมันเกิดมันก็ร้องมันหิวมันก็ร้องนี่ธรรมดาแล้วก็ไม่ได้มองทุกข์ให้ลึกซึ้งต่อไปอีกโตขึ้นมาหน่อยใช่ไหมหัดคลานหัดเดินบางทีก็หกล้มเจ็บเข่าเจ็บมือบางคนก็หัวแตกอะไรเงี้ยก็ทุกข์อีกแล้วโตขึ้นไปโรงเรียนก็ต้องพลัดพรากจากพ่อแม่จากบ้านต้องไปอยู่โรงเรียนวันแรกในโรงเรียนนะไปดูมีแต่เด็กร้องไห้เยอะแยะเลยเห็นไหมมันทุกข์แค่เข้าโรงเรียนอนุบาลมันก็ทุกข์นะถึงเวลาครูให้นอนอีกแล้วเด็กยังไม่อยากนอนต้องถูกบังคับให้นอนถูกบังคับใจทุกข์อีกแล้วเนี่ยถ้าหัดดูนะมันทุกข์ทั้งนั้นเลยดูไปเรื่อยๆนะจนโตขึ้นมาเรียนหนังสือจะไปเรียนที่ไหนจะสอบเข้าโรงเรียนดีๆจะสอบเข้ามหาลัยดีๆได้ไหมอะไรเงี้ยมันลำบากยากเย็นเรียนจบแล้วจะทำมาหากินอะไรหรือจะเกาะพ่อแม่กินไปเรื่อยๆคนไทยยุคนี้นะไม่ค่อยทำมาหากินนะเยอะมากเลยเยอะอย่างบางคนก็ขี้เกียจเรียนหนังสือจบม.6 ก็ไปเข้าโรงงานนั้นก็ทำบ้างไม่ทำบ้างเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลาออกอะไรวุ่นวายนายจ้างก็เลยต้องไปจ้างคนต่างด้าวมาทำเพราะคนไทยมันไม่ทำมันคือปัญหาเดียวกับประเทศที่พัฒนาแล้วคนของตัวเองไม่ค่อยทำงานถามว่าทำอะไรฟรีแลนซ์ฟังแล้วโก้มากเลยนะถามเรื่องที่มันเป็นยังไงฟรีแลนซ์ก็แล้วแต่ใครจะจ้างถ้ามีฝีมือเขาก็จ้างเนี่ยทุกวันนี้เห็นไหมความทุกข์มันเยอะแยะไปหมดนะจะหาอยู่หากินอะไรก็ลำบากเราทำมาค้าขายอยู่ดีๆนะเขาตัดมอเตอร์เวย์ผ่านอย่างหนองมนอย่างเงี้ยนะหากินมาได้ตั้งหลายสิบปีนะตั้งแต่หลังสงครามนะหนองมนรุ่งเรืองมีถนนสุขุมวิทเส้นเดียวนี่พอมีหลายๆเส้นนะคนข้ามไปหมดเลยไม่อยู่หนองมนแล้วข้ามไปเรื่อยๆจะไปบางแสนเมื่อก่อนก็ต้องไปหนองมนเดี๋ยวนี้ก็มีถนนข้าวหลามนะข้ามพรวดไปเลยพื้นที่หลายพื้นที่นะที่เคยรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจก็ตายเป็นพื้นที่ที่ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนนะครั้งหนึ่งเคยหากินได้ผ่านไปอีกช่วงหนึ่งหากินไม่ได้แล้วเคยค้าขายซื้อพืชผักอะไรมาขายมีสินค้าต่างประเทศขนผ่านรถไฟมานะเอามาขายราคาถูกกว่าอะไรเงี้ยหากินลำบากมากขึ้นบางคนนะทำงานทั้งชีวิตใช่ไหมก็ระมัดระวังเต็มที่แล้วอยู่ๆก็มีคนมาหลอกให้กดเลขนั้นเลขนี้ให้สแกนโน้นสแกนนี้เงินที่หามาทั้งชีวิตหายไปหมดเลยในพริบตามันทุกข์ทั้งนั้นเลยนะถ้าโลกดูให้ดีคนแก่เต็มบ้านเต็มเมืองต่อไปเราจะเห็นคนแก่ที่ไม่มีใครดูแลนะต่อไปจะเยอะขึ้นทุกวันนี้ก็มีแนวโน้มมากมายเลี้ยงลูกพอลูกโตลูกก็ไปทำมาหากินที่อื่นพ่อแม่ก็อยู่กันตามลำพังตายไปคนหนึ่งก็เหลือคนหนึ่งอะไรถ้ามีเงินอยู่ก็ยังพออยู่ได้จ้างคนมาช่วยไม่มีเงินหรือโดนเขาโกงเงินไปหมดนะลำบากต่อไปคนแก่นะเที่ยวเก็บขยะเที่ยวอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะเราลองดูประเทศ
ที่ว่ามหาอำนาจนะในรถไฟใต้ดินเขานะโสมกสกปรกโสโครกซกมกนะว่าเต็มไปด้วยคนไร้บ้านไปนอนกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยมองผิวเผินนะโอ้ประเทศนี้เจริญรุ่งเรืองลงไปใต้ดินเท่านั้นเองโอ้ซ่อนอะไรไว้มากมายซ่อนความทุกข์ไว้มากมายพวกเราวันหนึ่งก็อาจจะเจอนะเพราะว่าพอเราแก่เราหมดกำลังช่วยตัวเองไม่ไหวแล้วเนี่ยลูกหลานมันไม่ช่วยแล้วนะต่อไปมันเต็มไปด้วยความทุกข์นะคนแก่ที่ถูกทอดทิ้งนะก็คล้ายๆหมาถูกเอาเจ้าของเอาไปทิ้งแล้วก็เที่ยวหาอะไรกินไปวันหนึ่งเนี่ยโลกมันน่าอยู่ไหมลองดูไม่ต้องพูดถึงว่าคนนั้นเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลคนนี้ตายแต่ความทุกข์มันรอเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยมากมายมหาศาลเลยโลกนี้น่ารื่นรมจริงหรือโลกนี้น่ารื่นรมสำหรับคนหลงนะสำหรับบัณฑิตแล้วโลกนี้นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้าเราไม่กล้าที่จะดูตัวเองนะลองดูโลกกว้างๆอย่างนี้เราก็จะเห็นแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยถ้าใจเราเข้มแข็งมากกว่านั้นนะเราย้อนมาดูภายในของเราเนี่ยร่างกายเราที่ว่ามันสุขจริงไหมอย่างคนชอบมาเรียกร้องนะบอกขอให้หลวงพ่อมีอายุยืนนาน120 ปีนะให้เป็นร่มโพร่มใสแม่ขอน้อยจังเรานึกว่าจะเอาสัก150นะนี่มุกนะมุกจริงๆเนี่ย70 กว่านะยังรู้สึกโทรมจะแย่อยู่แล้วนะพวกเราที่เรียกร้องบอกให้ครูบาอาจารย์อยู่นานๆเนี่ยดูให้ดีเรียกร้องเพราะรักครูบาอาจารย์หรือเรียกร้องเพราะรักตัวเองนะอยากให้ครูบาอาจารย์ช่วยไปเรื่อยๆนิสัยของลูกที่ไม่เคยโตมันเป็นอย่างนี้แหละนะอย่าอยู่ให้พ่อแม่อยู่ไปเรื่อยๆจะได้เกาะไปเรื่อยๆแก่มากทุกข์มากนะทุกข์จะทำอะไรก็ลำบากขยับขยื่นอะไรพร้อมจะเช็ดเคล็ดจะยอกเนี่ยถ้าเรามีสติอยู่กับร่างกายเราจะเห็นนะร่างกายเนี้ยนะมีแต่ทุกข์ตั้งแต่หัวถึงเท้าหัวเราเห็นไหมมีภาระที่ต้องดูแลมากมายต้องสระต้องตัดนะต้องดัดต้องย้อมอย่างเงี้ยสารพัดต้องหวีมากมายเป็นพระสบายใช่ไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านฉลาดพระไว้ผมทรงนี้สบายมากเลยไม่ต้องคิดถึงน้ำมันใส่ผมไม่ต้องคิดเรื่องย้อมผมนะไม่ต้องมีหวีไฟฟ้าไม่ต้องมีอะไรเลยนะสบายมีอะไรก็ทุกข์เพราะนั้นแค่มีผมก็ทุกข์เพราะผมแล้วนะเนี่ยตั้งแต่หัวถึงเท้านะมันมีแต่ทุกข์ซ่อนเร้นอยู่ที่ให้เราต้องบำบัดตลอดเวลาอย่างร่างกายเรานะมันก็มีความทุกข์มีความไม่ดีมีความไม่งามซ่อนเร้นอยู่มากมายมีความสกปรกอยู่ภายในนะมีความเสื่อมสลายเป็นธรรมดาเราก็ตายอยู่ทุกวันตายทีละนิดทีละหน่อยนะแต่ถ้าโดนรถทับทีเดียวก็ตายเยอะหน่อยนะเนี่ยสังเกตดูในร่างกายของเรานะโอ้มีแต่ภาระทั้งวันเลยตั้งแต่ตื่นจนหลับทำไมเราต้องนอนก็เพราะร่างกายมันทุกข์มันถึงต้องนอนเนี่ยกระทั่งจะนอนนะก็เพราะว่ามันทุกข์นะถ้ามันมีความสุขไม่ต้องนอนแล้วมีความสุขใครมีไปนอนให้เสียเวลาแต่เนี่ยมันทุกข์ทำไมมันต้องไปอาบน้ำเพราะมันทุกข์มันร้อนมันเหม็นนะมันไม่สบายนะมันเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะมีเรื่องที่ต้องดูแลมากมายนะแค่ในร่างกายของเราเองนะหัดดูไปเรื่อยๆนะแล้วเราก็จะเห็นความทุกข์ในร่างกายนี้ฉี่ไม่ออกก็ทุกข์ใช่ไหมฉี่ไม่หยุดกระปิบกระปล่อยทั้งวันก็ทุกข์อีกแล้วนะสารพัดจะเป็นนะไม่ออกก็ทุกข์นะไม่เลิกก็ทุกข์นะมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยไม่เชื่อลองสัมภาษณ์อากงอาม่าดูเนี่ยอากงอาม่าถามว่าอากงสนุกไหมนะวันหนึ่งมีความสุขเยอะไหมอะไรอากงต้องนอนไปไหนต้องนั่งรถเข็นอะไรเงี้ยอยากกินอะไรก็กินไม่ได้นะ
เป็นโรคโน้นเป็นโรคนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชีวิตนะมันเต็มด้วยความทุกข์มากมายยังหนุ่มยังสาวยังมีแรงวิ่งหนีทุกข์อยู่ก็หลงละเริงไปพออายุเยอะขึ้นหมดแรงที่จะวิ่งหนีทุกข์คราวนี้ทุกข์มันตามย่ำยีนะมันประกาศความจริงให้ดูเลยร่างกายนี้มีแต่ทุกข์ล้วนๆนี่ในจิตใจของเรานะเราหันมาสังเกตจิตใจของเราจิตใจเรานะมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเวลามันมีความอยากอะไรเกิดขึ้นใจมันก็ดิ้นรนทุกคราวที่จิตใจมันดิ้นรนนะจิตมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นทุกทีแหละนะหัดรู้หัดดูเรื่อยๆไปทีแรกเราก็จะเห็นสภาวะที่หยาบๆก่อนอย่างเห็นความโกรธเกิดขึ้นทีแรกคนทั่วไปนะโกรธไม่เคยรู้เลยว่าโกรธรู้แต่ว่าไอ้คนเนี้ยมันทำให้เราโกรธเนี่ยดูออกข้างนอกพอเป็นนักปฏิบัตินะมันเริ่มย้อนมาดูกายดูใจของตัวเองเห็นคนนี้มันพูดไม่ดีนะใจเราโกรธเนี่ยเรารู้ว่าใจเราโกรธนี่เริ่มย้อนกลับเข้ามาดูตัวเองแล้วเวลาใจมันโกรธขึ้นมาแต่ละทีนะมันสุขหรือมันทุกข์นะว่ามันทุกข์นะเวลาความโกรธเกิดขึ้นงั้นคนขี้โมโหนี่มีบุญนะเพราะเวลาโมโหทีไรนะใจมันมีความทุกข์ให้ดูทุกเทียงให้คนที่มีความสุขบางทีมีราคะเกิดขึ้นแล้วมีความสุขมันดูยากโทสะอะไรเป็นกิเลสที่ดูง่ายเพราะมันเห็นทุกข์เห็นโทษง่ายราคะนี่ก็ละยากมันเห็นทุกข์เห็นโทษยากจิตมีราคะนะบางทีก็มีความสุขได้เห็นดอกไม้สวยๆใจเราชอบดอกไม้เราไม่เห็นว่าใจเราชอบเราเห็นแต่ดอกไม้ถ้าเราภาวนาเราก็เห็นตอนนี้ใจไปชอบดอกไม้นี้แล้วถ้าเห็นตรงนี้นะเราจะรู้เลยว่าแต่เดิมใจเป็นปกติตอนนี้ใจเราไม่ปกติใจเรามีความชอบมีราคะเกิดขึ้นแล้วราคะเป็นสิ่งที่เสียดแทงใจทำให้ใจเร่าร้อนเช่นอยากได้ดอกไม้อย่างเนี้ยอยากได้ดอกไม้พันนี้ซื้อที่ไหนนะอะไรเงี้ยหรืออยากแอบเด็ดของเขาอะไรเนี่ยความอยากเกิดขึ้นมากมายเพราะอ่านใจตัวเองที่เกิดโลภะและเกิดราคะไม่ออกโลภะราคะนี่พวกเดียวกันนะเป็นพวกดึงอยากดึงอารมณ์เข้ามาหาตัวเองโทสะก็เป็นพวกผลักอารมณ์ออกไปให้พ้นนะโมหะเป็นพวกที่หมุนไปหมุนมาหันซ้ายหันขวาจับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนโทสะเป็นกิเลสที่มีโทษมากบางทีก็ไปฆ่าเขาตายบาปกรรมมากฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรเงี้ยแต่ละง่ายเพราะว่ามันเห็นทุกข์เห็นโทษง่ายราคะมีโทษน้อยนะยกเว้นแต่มันราคะรุนแรงถึงขนาดไปไล่ฉุดเขาอะไรเงี้ยนะไปไล่ข่มขืนเขาอะไรเงี้ยก็จะโทษแรงขึ้นหน่อยนะราคะโดยปกติก็โทษไม่มากอย่างนั่งอยู่ร้อนๆลมพัดมาเย็นๆสบายใจมีความสุขนะมีราคะเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยมีโทษอะไรมากไหมไม่มากไม่ได้ไปทำผิดศีลอะไรด้วยซ้ำไปนะเมื่อราคะมีโทษน้อยมีโทษไม่มากมันถึงละยากนะเราเห็นทุกข์เห็นโทษยากนะไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องละมันนะแล้วเวลาราคะเกิดมันมีความสุขบางทีก็มีความสุขไม่มีใครคิดจะละคิดแต่อยากจะเสวยราคะไปนานๆเพราะราคะนะเป็นของที่มีโทษน้อยเพราะว่ามันไม่ค่อยไปยุ่งอะไรกับใครแต่มันละยากเพราะมันดูยากนะมันละยากเพราะมันดูยากให้เห็นทุกข์เห็นโทษยากโมหะมีโทษมากที่สุดแล้วก็ละยากที่สุดเพราะงั้นเป็นปรมาจารย์ของกิเลสเลยโทสะมีโทษมากละง่ายราคะมีโทษน้อยละยากโมหะมีโทษมากละยากเนี่ยค่อยๆภาวนานะทีแรกเราก็สู้กิเลสหยาบๆไปก่อนต่อมาจิตเราหลงมีโมหะมันหลงนะฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ดูยากว่าหลงแต่ถ้าเราคอยฝึกเรื่อยๆมีสตินะจิตหลงปุ๊บรู้จิตหลงปุ๊บรู้นะต่อไปเราจะรู้เลยว่าตอนที่จิตหลงนะมีทุกข์มีโทษ
จิตที่ไม่หลงนะรู้ตื่นเบิกบานดีกว่ากันตั้งเยอะค่อยๆฝึกไปเนี่ยเราหัดมาดูเข้ามาให้ถึงจิตถึงใจนะทีแรกก็ดูได้แต่ของหยาบๆต่อไปมันละเอียดขึ้นการภาวนานะดูจิตดูใจพอถึงขั้นละเอียดมากๆเลยเนี่ยมันเหลือแต่สภาวะที่ไหวยิบยับอยู่กลางอกนะตาเห็นรูปมันมีความไหวเกิดขึ้นในอกหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดจิตมันก็ไหวขึ้นมากลางอกนะบางคนเห็นว่ามันหมุนด้วยบางคนเห็นไหวยิบยับนะอันเนี้ยสติของเราดีมากๆแล้วนะว่องไวมากสมาธิของเราเข้มแข็งนะถึงจะเห็นสภาวะอันนี้ได้นะหลวงตามหาบัวถึงบอกธรรมแท้เกิดขึ้นกลางอกนะธรรมแท้กุศลมันก็เกิดขึ้นกลางอกเนี่ยผุดขึ้นมานะอกุศลก็ผุดขึ้นกลางอกเนี่ยมรรคผลก็เกิดขึ้นกลางอกนี่แหละในตำราเรียกตัวนี้ว่าหทัยรูปหทัยวัตถุนะแต่มันไม่ได้อยู่ที่หัวใจหรอกมันอยู่ที่กลางหัตถยะตัวนี้ว่ากลางมันผุดขึ้นมาจากส่วนกลางผุดขึ้นมาอย่างตาเราเห็นอะไรบางอย่างนะยังไม่รู้ว่าคืออะไรขณะที่ตาเห็นอะไรบางอย่างใจยังเฉยๆนะเป็นอุเบกขาต่อมามีการแปลความหมายนี่ดอกไม้งามนะแปลได้ปุ๊บนะจิตก็สะเทือนขึ้นมาตอนที่มันเริ่มทำงานเริ่มแปลนะไอ้ตัวนี้ก็เริ่มไหวนะพอมันแปลได้ว่าอุ๊ยไอ้นี่สวยอย่างเลยราคะก็ผุดขึ้นมานะถ้าสติเราเร็วมันผุดขึ้นมาเราเห็นไหมก็ขาดไปสติไม่เร็วมันพุ่งขึ้นมาครอบหัวสมองเราบงการความคิดคำพูดการกระทำของเราให้เป็นไปตามอำนาจราคะนะหรือเห็นอะไรอย่างหนึ่งตอนที่เห็นนั้นใจยังเฉยๆต่อมามันมีการทำงานการแปลความหมายไอ้ที่เห็นเนี่ยคือศัตรูเรานะมาฉุดลูกสาวเราไปอะไรเงี้ยนะโทสะก็ผุดนะทีแรกมันไหวๆนะยังไม่รู้ว่าอะไรเมื่อโทสะผุดขึ้นมานะจากความว่างๆเกิดความไหวขึ้นมาจากความไหวนะเกิดสภาวะที่หยาบๆขึ้นมาเกิดราคะโทสะโมหะขึ้นมาถ้ารู้เร็วมันก็ดับถ้ารู้ช้ามันก็ครอบหัวเราขึ้นมาคุมสมองนะบงการความคิดคำพูดการกระทำทั้งหมดเลยนะเคยได้ยินคำว่าเลือดขึ้นหน้าไหมโกรธจนเลือดขึ้นหน้ารู้สึกไหมเวลาโกรธมันขึ้นหัวจริงๆนะหน้าร้อนเผาๆเลยนะเวลามีราคะรุนแรงหน้าตานี่ดูรู้เลยนะหน้าตามันหื่นนะมันดูง่ายอ่ะเห็นไอ้นี่ปุ๊บโอ้ไอ้หื่นนะยังไม่รู้ชื่อมันเลยรู้ไอ้นี่ไอ้หื่นหน้าตามันฟ้องไอ้นั่นนะกิเลสมันทำงานจนมันครอบหัวมันไปแล้วเนี่ยถ้าเราดูเรื่อยๆนะจะเห็นมันไหวยิบยับไอ้ที่ไหวยิบยับเนี่ยมันเป็นสังขารชั้นละเอียดเป็นความปรุงอย่างละเอียดความปรุงที่หยาบขึ้นมาก็เป็นราคะโทสะโมหะเป็นสุขเป็นทุกข์นะความปรุงขั้นละเอียดนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรเห็นสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็ดับไปนะเนี่ยสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นไหวแล้วสิ่งนั้นก็ดับการที่เราเห็นตรงนี้ซ้ำไปเรื่อยแล้วเราจะเห็นอะไรบางคนเห็นว่าความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงแต่เดิมไม่มีแล้วก็เกิดมีแล้วก็หายไปนะบางคนเห็นว่ามันเป็นทุกข์นะไหวๆเนี่ยกระทั่งเข้าฌานสมาบัตินะจิตรวมลงไปในอัปปนาสมาธิตัวนี้ยังมีความไหวอยู่เลยนะยังไหวแต่มันไหวเนิบๆไหวช้าๆนะถ้าสติเราดีเราเห็นทุกข์ทั้งสามแดนโลกธาตุเนี่ยไม่ว่าจิตจะไปอยู่ในส่วนไหนของโลกธาตุไหนก็ตามนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเลยนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปเพราะฉะนั้นที่เห็นไหวไปเรื่อยจะเห็นทุกข์นี่พอทุกข์มากๆสติแตกจะไม่ให้สติแตกทำไงกลับไปทำสมถะ
นะงั้นเวลาที่เราเดินปัญญาอย่าเดินรวดเดียวนะเดินปัญญาพอจิตเริ่มล้าลงหน่อยหนึ่งนิดเดียวพอเริ่มล้าเท่านั้นหยุดการเจริญปัญญาไว้ย้อนกลับมาทำสมถะมาอยู่กับกรรมฐานที่เราถนัดอย่างหายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ได้รู้ร่างกายที่เคลื่อนไหวก็ได้ให้จิตมันกลับมาทำสมถะลืมเรื่องการเจริญปัญญาไปพอจิตมีแรงแล้วไปเดินปัญญาต่อจะเห็นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปคราวนี้จิตมันถ้ามันเห็นเข้ามาจนถึงว่าตัวจิตเป็นตัวทุกข์นะมันจะรู้เลยทั้ง3แดนโลกธาตุเนี่ยไม่มีที่ให้หยั่งเท้าเลยไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้แล้วจะสุขอยู่ตรงนี้จะไม่ทุกข์ไม่มีเลยนะเพราะถ้าตราบใดที่ยังมีจิตอยู่จิตยังเป็นตัวทุกข์งั้นไม่ว่าจิตนี้จะไปเกิดในภพภูมิใดที่นั้นก็คือทุกข์ทั้งสิ้นความเกิดทีไรนะก็เป็นทุกข์ทุกทีเนี่ยท่านสอนอย่างนี้ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วเราไปวาดภาพมโนอะไรเราไม่ได้เห็นสภาวะถ้าเห็นสภาวะจะรู้เลยว่ามีความเกิดขึ้นทีไรก็มีทุกข์ทุกทีความเกิดคืออะไรความเกิดก็คือการที่เกิดปฏิสนธิจิตขึ้นคือจิตดวงหนึ่งดวงแรกเลยที่เกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆนะมีจิตผุดขึ้นมานะตัวทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราต้องภาวนานะจนกระทั่งเราเห็นท่องแท้ลงไปนะตัวจิตนั่นแหละคือตัวทุกข์ถ้าเห็นได้อย่างนี้นะปล่อยวางจิตได้ก็ไม่มีที่จะให้ไปอีกแล้วไม่ต้องมานั่งถามเลยว่าตายแล้วไปไหนพระอรหันต์นิพพานแล้วไปไหนถ้ายังคิดจะไปไหนอยู่ก็ยังแสดงว่ายังหวงไอ้ตัวจิตนี้อยู่นะอยากให้จิตนี้ไปเกิดที่ดีๆนะเพราะงั้นหัดนะหัดรู้ทุกข์ไปวันหนึ่งเราเห็นทีแรกเราเห็นโลกข้างนอกมันทุกข์เห็นร่างกายนี้ทุกข์เห็นจิตใจนี้ทุกข์ทีแรกเห็นแบบหยาบๆก็รู้สึกจิตมีความอยากเกิดขึ้นถ้าสมอยากก็ไม่ทุกข์ถ้าไม่สมอยากก็ทุกข์นี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่ต่อไปเห็นว่าทุกครั้งที่จิตมีความอยากเกิดขึ้นจิตก็มีความทุกข์เกิดขึ้นนี่สูงขึ้นมาแล้วต่อไปเห็นว่ามีจิตก็มีทุกข์นะคนละสเต็ปกันนะตรงนั้นคือปัญญาสูงสุดเลยนะถ้ามีจิตคือมีขันธ์ก็มีทุกข์เรียบร้อยในตัวของมันเรียบร้อยแล้วจิตมันก็จะเบื่อหน่ายในขันธ์นะมันรู้เลยว่า3โลกธาตุนี้ไม่มีที่ให้ไปแล้วเพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนมันก็มีกายมีจิตหรืออย่างน้อยที่สุดก็มีจิตนะก็ยังมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเส้นทางที่ว่าเราจะพ้นจากโลกพ้นจากวัฏสงสารพ้นจากทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นี่คือเส้นทางนี้นะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้45 นาทีพอดีเบอร์ 1ปฏิบัติอานาปานสติและกายเคลื่อนไหวรู้สึกลมหายใจแบบไม่จงใจดูกายเคลื่อนไหวได้เห็นจิตวิ่งไปมาตามจิตที่เกิดไม่ทันมารู้สึกหลังจากจิตนั้นดับไปแล้วรู้กฎไตรลักษณ์ตามจริงที่ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่ครับถูกจะเห็นจิตนะต้องเห็นตามหลังจิตโกรธดับแล้วนะถึงจะมีจิตที่รู้ว่าโกรธเมื่อกี้โกรธแต่ถ้าร่างกายเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยรู้ขณะนี้จิตรู้ต่อกับปัจจุบันเรียกปัจจุบันสันตตินะจิตโกรธขณะที่โกรธนะไม่มีสตินะเพราะงั้นมันรู้ไม่ได้เสร็จแล้วมันรู้ว่าโกรธไอ้จิตที่โกรธมันดับไปแล้วเกิดจิตอีกดวงนึงจิตรอบก็เหมือนกันจิตหลงก็เหมือนกันบางคนบอกว่าเห็นจิตโกรธได้แยกออกมาจากจิตนะนี่ยังภาวนาไม่ละเอียดนะเห็นจิตหลงไอ้จิตโลภแยกจากจิตแต่ไม่สามารถเห็นจิตหลงแยกจากจิตได้นี่ยังต้องภาวนาอีกเยอะเลยที่ภาวนาอยู่ใช้ได้แต่ที่ผิดอยู่คือขณะนี้จิตไม่ถูกจิตเราเพ่งอยู่รู้สึกไหมเราเพ่งจิตให้นิ่งๆอยู่รู้สึกไหมปล่อยสิเพ่งมันทำไมเหนื่อยยิ้มหวานเหมือนมีคนมาบอกรักเราพร้อมๆกัน5 คน
ห็นไหมใจมันเริ่มเคลื่อนแล้วเมื่อกี้มันไหลไปคิดแวบนะใจปกตินะแล้วจะทำความสงบก็ทำด้วยใจปกติคนที่ทำสมาธิแล้วจิตไม่สงบสักทีเพราะมันไปทำด้วยจิตโลภหรือบางคนก็นั่งโมโหตัวเองเมื่อไหร่จะสงบเมื่อไหร่จะสงบอันนั้นทำด้วยจิตโกรธมันก็ไม่สงบหรอกทำด้วยจิตปกตินี่แหละอยู่กับกรรมฐานที่เราคุ้นเคยอยู่ไปเรื่อยๆจิตก็สงบเองแหละตรงนี้ถูกตรงนี้ถูกจำไว้นะแต่ไม่ต้องทำไม่ได้ทำทีไรผิดทุกทีแค่คิดจะทำก็ผิดแล้วให้รู้ทันความปรุงแต่งของจิตมันปรุงอะไรก็แล้วเรารู้นะมันจะเข้ามาพอดีไม่ปรุงอะไรเป็นแค่ตัวรู้แล้วเบอร์สองเบอร์สองสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันพื้นฐานเป็นคนคิดเยอะคิดวนทบทวนและกังวลประกอบกับงานทางโลกอยู่ในฝ่ายบริหารที่ต้องคอยวางแผนระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหวทำในรูปแบบจะสังเกตเห็นแต่สัญญาสังขารเวทนาผุดขึ้นรู้สึกไม่ก้าวหน้าขอคำแนะนำกรรมฐานที่ถูกจริตด้วยค่ะที่ทำอยู่เนี่ยมันก็มีความก้าวหน้าอยู่แล้วนะอย่าใจร้อนทำไปเรื่อยๆที่ทำอยู่ใช้ได้แล้วล่ะถ้าเร่งมากกว่านี้นะมันจะเละเทะเลยนะฟุ้งซ่านไปทำอย่างที่ทำนี่แหละทำได้ถูกแล้วล่ะนะมันจะสะสมความรู้ถูกความเข้าใจถูกเป็นลำดับไปนะอย่าใจร้อนทำไปทำถูกแล้วเบอร์หนึ่งยังติดการที่ทำจิตให้นิ่งๆนะตัวนี้แหละที่ต้องแก้ถ้าแก้ตัวนี้ไม่ได้ก็จะติดอยู่ตรงนี้แหละตายไปต้องไปเป็นพระพรหมนะก็ต้องไปรับจ้างเฝ้าโรงแรมให้เขาเขาตั้งซุ้มให้นั่งถึงเวลาเขาก็เอาไข่ต้มมาให้กินอะไรเงี้ยไม่เอาถอยจิตออกมาเป็นมนุษย์ธรรมดาให้ได้จิตที่ดีจิตของมนุษย์นะมนุษย์เพราะผู้มีใจสูงนะเพราะฉะนั้นจิตมนุษย์เนี่ยดีที่สุดเลยนะดีกว่าจิตเทวดานะเบอร์สองอย่าให้เครียดไปนะเบอร์สองตั้งใจแรงไปรู้สึกไปเรื่อยๆร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเปลี่ยนแปลงรู้สึกนะทำบ่อยๆอย่าไปบังคับยุบอย่างนี้เหนื่อยอันนั้นโลภแล้วเบอร์สามระหว่างวันแอบดูจิตเห็นสัญญาเห็นความคิดแล้วดับไปรู้สึกอารมณ์แรงๆเบาบางลงในรูปแบบจิตเลือกอารมณ์ที่ชอบเองเห็นจิตเข้าออกสมาธิเองควบคุมไม่ได้บางครั้งลงฌานไปจับความว่างในฌานเป็นอารมณ์เองสักพักออกมารับอารมณ์เองเห็นจิตเกิดและดับไปเองแต่ยังเป็นเราเห็นจริงไหมครับเห็นนะเห็นใช่แต่มันยังไม่พอนะเข้าฌานให้หลวงพ่อดูสินั่งเข้าไปก่อนลืมหลวงพ่อซะเบอร์สี่รักษาศีล 5และศีล 8เมื่อมีโอกาสในรูปแบบเน้นสวดมนต์และเจริญเมตตายังแทรกแซงจิตแต่น้อยลงยังโมโหร้ายเพ่งโทษผู้อื่นแต่เห็นทุกข์เห็นโทษมากขึ้นระหว่างวันยังรู้สึกตัวได้น้อยฟุ้งจิตยังไม่เป็นกลางไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่หย่อนไปหรือไม่คะปฏิบัติดีนะทำให้สม่ำเสมอก็แล้วกันมีเวลาตอนไหนก็ทำเลยนะมีสติไปเรื่อยๆนะที่ฝึกอยู่ดีเหมือนกันนะเราก็พัฒนาขึ้นมาแล้วใจเราก็ไม่เหมือนเดิมดีเบอร์ห้า
ทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมทุกวัน ระหว่างวันดูกายเคลื่อนไหว ยังมีความจงใจรู้สึกตัวอยู่ ไม่ค่อยรู้สึกตัวได้เอง คิดว่าจิตยังไม่มีสมาธิตั้งมั่น ขอคำชี้แนะสิ่งที่ต้องปรับปรุงค่ะไม่ต้องปรับปรุงนะแต่ทำให้สม่ำเสมอที่ทำอยู่ดีๆนะไม่ใช่ไม่ดีจิตใจเป็นธรรมดาธรรมดาไม่ต้องดิ้นเยอะหรอกทำของเราไปเรื่อยๆเหมือนเราปลูกต้นไม้เราขุดดินเอาต้นไม้ไปใส่นะที่เหลือเราก็คอยรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆถึงเวลาต้นไม้มันก็ออกดอกออกผลจะไปเร่งมันให้เร็วๆไม่ได้นะเดี๋ยวต้นไม้ตายเบอร์ 6เบอร์ 6เบอร์ 5นะดีนะดีเบอร์ 6เบอร์ 6ปฏิบัติสมถะในรูปแบบโดยใช้ภาพกสิณคู่กับลมหายใจและคำภาวนา เมื่อจิตฟุ้งซ่านหรือแอบไปคิดก็ตามรู้เสร็จแล้วจับอารมณ์ของอรูปสี่จนพอใจแล้วถอนออกมาเจริญสติปัฏฐานสี่ข้อไหนชัดก็ดูข้อนั้นจนเห็นว่ากายเวทนาและใจเป็นคนละส่วนกันความทุกข์น้อยลงมากความโลภและโกรธไม่หนักใจแต่ยังติดความพอใจในราคะและอาหารอร่อยขอคำแนะนำครับฝึกอีกทำไปนะจนกระทั่งมันเห็นทุกข์เห็นโทษถ้ามันเห็นว่าราคะเป็นโทษเป็นทุกข์นะถึงจะวางได้ทำกสิณให้หลวงพ่อดูซิเบอร์ 7เบอร์ 7นั่งสมาธิดูท้องพองยุบแต่สติอ่อนมักหลงเคลิ้มหลับและฟุ้งซ่านทำให้นั่งลำพังไม่ได้ต้องฟังเทศน์หลวงพ่อควบคู่ไปด้วยพยายามเดินจงกรมมากขึ้นเพราะรู้สึกตัวได้ดีกว่าเวลาดูจิตสังเกตว่าจิตมักปรุงแต่งความเครียดวิตกกังวลและอกุศลเกือบตลอดเวลาที่ปฏิบัติอยู่ควรปรับปรุงอย่างไรบ้างคะทำถูกนะค่อยๆทำไปค่อยๆสะสมไปทำมาดีแล้วล่ะไม่ผิดหรอกนะมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นใช้ได้นะใจของเราสบายขึ้นตั้งเยอะแล้วตรงนี้ผิดเก่งบอกว่าผิดก็รู้ด้วยว่าผิดยังไงไปอีกแล้วไปอีกแล้วเห็นไหมว่ามันถลำลงไปจ้องมันถลำลงไปดูเวลารู้สภาวะนะไม่ใช่แค่รู้ตัวสภาวะถ้ากำลังเราพอเรารู้ทันจิตด้วยจิตไหลไปที่กรรมฐานแล้วรู้ทันจิตไหลไปที่อื่นก็รู้ทันนะฝึกบ่อยๆเบอร์ 8เบอร์ 8วันหนึ่งจิตเดินปัญญาเห็นและเข้าใจคำว่าทุกอย่างสักแต่ว่ามองทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่มีเราไม่มีเขาอารมณ์ที่มากระทบอายตนะรู้ได้ลงที่จิตวันก่อนจิตเหมือนระเบิดดังสนั่นทุกอย่างแตกดับหลังจากนั้นจิตเป็นสมาธิและเดินปัญญาสิ่งที่มากระทบรู้ทันการดูจิตละเอียดขึ้นต้องปรับตรงไหนอีกไหมคะไม่ต้องเลยนะที่ทำอยู่ถูกแล้วแล้วก็ดีด้วยค่อยทำไปทุกข์มันก็จะลดลงลดลงจิตก็คลายออกจากโลกได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะทำได้ดีอยู่แล้วก็คอยสังเกตเอาหน่อยนึงนะจิตเนี่ยผ่านเวลาไปนานๆมันยังกลับมาเป็นเราได้ไหมนะถ้ามันไม่มาก็ดีแล้วล่ะถ้ามันมาก็ภาวนาอีกไม่ต้องเสียใจ
หลวงพ่อไม่บอกให้เพราะว่าให้ไปดูเองนะตรงนี้ดีมากๆเลยเบอร์ 6ถอนจิตออกมาตรงที่ทำกสิณช่วงแรกโอเคนะแล้วก็พอนานไปเนี่ยโมหะมันแทรกมันลืมเนื้อลืมตัวไปแล้วอย่าทิ้งสตินะเนี่ยเวลาภาวนานะให้จิตมันทรงอยู่ระดับเนี้ยถ้าเข้าไปแล้วหมดแรงแป๊กอยู่ข้างในนิ่งๆอันนั้นไม่ดีหรอกเคยตัวจิตอย่างนี้ใช้ได้อยากนึกออกไหมเมื่อกี้มันเข้าลึกเข้าไปแล้วไปคล้ายๆไปนอนพิงต้นไม้อยู่เบอร์ 3ถอยออกมาสิเวลาเราจะทำสมาธินะเราไม่สะกดตัวเองให้นิ่งนะไม่สะกดตัวเองให้สงบรู้สึกไปตามธรรมดาใช้จิตมนุษย์นี่แหละภาวนารู้เนื้อรู้ตัวจิตมันก็จะรู้ตื่นเบิกบานขณะมันเข้าอารูปไปนะจิตก็ยังรู้เนื้อรู้ตัวอยู่แต่ไม่มีความคิดหรอกแต่ไม่ลืมตัวอย่างเบอร์ 6มันจะน้อมเข้าลึกไปนะแล้วก็มันหมดแรงไปนั่งพิงต้นไม้ไว้เบอร์ 3มีโมหะแทรกนะตอนที่นั่งสมาธิดูออกไหมตัวนั้นแหละที่ต้องระวังนะการนั่งสมาธิไม่ใช่เรื่องไม่ดีแต่ถ้าสติเราอ่อนนั่งสมาธิมันกลายเป็นโมหะสมาธิโมหะสมาธิทำให้ขี้เกียจไม่ดีอะไรหรอกไม่เดินปัญญาเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งความรู้สึกตัวนะเบอร์ 6ก็เหมือนกันตัวนี้รู้สึกตัวอ่อนไปนิดนึงละถ้าอ่อนไปเดี๋ยวนิมิตอะไรมันก็เกิดได้ตอนนั้นวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะใช่จะดูหมูเด้งก็ดูซะนะเดี๋ยวคนเขาจะนินทาว่ามาถึงศรีราชาแล้วไม่เห็นหมูเด้งนะ